MacBook Air M1 ในปี 2024 ยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่าตอบตรงนี้เลยครับว่าน่าซื้อถ้าคุณเป็นคนทำงานเอกสารเบาๆเปิดเว็บเล่นเน็ตเน้นพกพาแบตอยู่ได้เป็นวันแล้วถ้าคุณเจอน้องในราคา 20,000 ต้นๆถึง 20,000 กลางๆน่าซื้อครับสวัสดีครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย MacBook Air M1 ก็อายุครบ3 ขวบเรียบร้อยแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่ออกมาซึ่งตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็มีทั้ง Air M2 13 นิ้ว Air M2 15 นิ้วนะฮะแล้วไหนจะยังมีพวกตัวโปรต่างๆที่บางครั้งเนี่ยล้างสต็อกลดราคาลงมาแทบจะเท่ากับ Air M2 อยู่แล้ววันนี้ผมก็เลยมาขอเสนอตัวเลือกช่วยตัดสินใจให้กับผู้ชมทุกท่านนะฮะว่าในปี 2024 เนี่ยคุณควรจะยังสอยน้อง Air M1 อยู่หรือเปล่าไปชมกันเลยครับตัวช่วยตัดสินใจข้อแรกครับถ้าคุณเจอน้อง Air M1 ตัวล่างสุดหมายความว่าน้องมี RAM 8 กิกและก็มีความจุ 256 GB เนี่ยนะฮะถ้าคุณเจอน้องในราคา 20,000 ต้นๆถึง 20,000 กลางๆโคตรคุ้มครับถึงแม้ว่าปกติผมจะสนับสนุนให้ทุกท่านเนี่ยซื้อกับ Apple โดยตรงเพราะสามารถคืนสินค้าและขอคืนเงินได้ภายใน 14 วันใช่ไหมฮะแต่ราคานี้ 20,000 ต้นๆ 20,000 กลางๆเนี่ยคุณไม่สามารถหาได้จาก Apple Store นะฮะเพราะราคาหน้าร้านของ Apple เนี่ยมันจะอยู่ที่ 34,900ต่อให้คุณเป็นบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 31,400 นะฮะดังนั้นราคา 20,000 กลาง 20,000 ต้นคุณหาไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าคุณใช้พวกโปรต่างๆในวันดับเบิลนะครับเช่น11 11 12 12อะไรทั้งหลายบวกกับโค้ดอีกบวกกับร้านที่เขาต้องการเคลียร์สต็อกอีกผมเคยเจอนะฮะบางครั้งร่วงลงมาถึง 24,000 เครื่องใหม่นะครับแม้ว่าเราจะคืนไม่ได้ใน14 วันแต่ว่าเราก็ยังมีประกันศูนย์ของ Apple อีก1 ปีนะครับแต่ถ้าคุณเจอน้องในราคา 20,000 ปลายๆเหยียบ 30,000 ผมไม่แนะนำนะฮะเพราะว่าส่วนต่างราคามันน้อยเกินไปแต่ถ้าคุณตั้งใจว่าคอมเครื่องนี้เนี่ยคุณจะอยู่กับมันยาวๆอีกหลายปีนะฮะแนะนำว่าให้เพิ่มเงินอีกนิดนึงไปซื้อ M2 นะครับแล้วก็เพิ่ม RAM เพิ่มความจุอะไรไปนะถามว่า M1 เพิ่มได้ไหมเพิ่มได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าในเมื่อ M2 เนี่ยกล้องดีกว่าจอชัดกว่าอาจจะเพิ่มเงินเยอะหน่อยแต่ว่าถ้าคุณต้องการใช้ยาวจริงๆผมแนะนำให้ไป M2 นะครับหรือถ้าคุณรู้ว่างานคุณมันตัดต่ออลังการตัดวิดีโอทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับเปิดแท็บเป็นพันแท็บอันนั้นผมแนะนำไปตัวโปรนะครับตัวช่วยตัดสินใจข้อ2ครับถ้าคุณชอบบอดี้ของน้องที่มีความหนาไม่เท่ากันตั้งแต่ต้นจรดปลายเนี่ยนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยบางคนก็ชอบมากบางคนก็ไม่ชอบใช่ไหมฮะส่วนตัวผมโอเคเวลาพิมพ์เนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าที่วางมือของน้องเนี่ยมันค่อนข้างเตี้ยมันจะไม่เมื่อยนะฮะถ้าเทียบกับเวลาคุณทำงานกับ Pro หรือว่า Air M2 ที่บอดี้มันจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงครับอีกเรื่องที่สำคัญก็คือชื่อมันชื่อว่า Air ใช่ไหมฮะดังนั้นมันก็ต้องเบาอยู่แล้วนะฮะถ้าเทียบกับรุ่น Pro ที่ผมใช้ที่บ้านเนี่ยนะฮะกับรุ่น Air ที่ผมใช้ที่มหาลัยเนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ยพอผมเอาไปสอนเนี่ยนะครับแบกไปมาระหว่างตึกเนี่ยมันสัมผัสได้เลยว่าน้องเบาบางมากในขณะที่ตัวโปรที่ใช้ที่บ้านเนี่ยแค่หยิบจากห้องนั่งเล่นมาเข้าห้องทำงานเนี่ยก็รู้สึกแล้วว่ามันทั้งหนาและหนักนะครับแม้ว่าในเว็บไซต์เนี่ยข้อมูลจะบอกว่ามันต่างแค่300 กรัมแต่ว่าตอนถือเนี่ยรู้สึกว่ามันหนักต่างกันมากเลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบก็คือเรื่องของลำโพงนะฮะถ้าคุณชอบเปิดเพลงแล้วอยากให้มีลำโพงพุ่งขึ้นมาใส่หน้าคุณนะฮะ Air M1 ตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่า Air M2 เนี่ยมันจะอยู่ตรงข้อพับจอฮะข้อที่3คือเรื่องของการใช้งานครับถ้าคุณอยากซื้อน้องเนี่ยมาทำงานเอกสารเบาๆตอบอีเมลเล่นเน็ตเปิดแท็บไม่ถึง100 ถึง 1,000 แท็บทำแคนวานู่นนี่นั่นนะครับผมใช้มาปีครึ่งน้องยังลื่นหัวแตกอยู่เลยตั้งแต่ใช้มาเนี่ยผมยังไม่เคยเจอน้องงอแงน้องค้างเลยนะครับงานทุกอย่างที่ผมทำกับ M1 Pro ที่บ้านเนี่ยนะครับผมก็สามารถเอาไปทำกับ Air M1 ที่ผมเอาไว้ที่มหาลัยได้นะครับโอเคถ้าเราไม่นับเรื่องจอเรื่องกล้องเรื่องไมโครโฟนเรื่องลำโพงที่ของ Pro มันต้องดีกว่าอยู่แล้วถ้าไม่นับตรงนั้นนะฮะไม่มีปัญหานะครับลื่นแบตครับแบตอยู่ได้เป็นวันนะฮะวันครึ่งนั่งใช้ไปเลยนะฮะไม่ต้องพกสายชาร์จด้วยนะครับน้องอึดมากแบตของเครื่องนี้ที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับผมใช้มาปีครึ่งเนี่ยแบตเตอรี่เฮลท์น้องยัง100%อยู่เลยนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานผมด้วยเพราะว่าผมจะชอบใช้แล้วพอใกล้หมดค่อยไปเสียบชาร์จพอชาร์จเสร็จก็เอามานั่งใช้ใหม่วนไปอย่างเงี้ยนะครับล่าสุดนะครับผมก็ป้ายยาน้องคนหนึ่งที่มหาลัยนะฮะให้ลองใช้ Air M1 ดูนะฮะหลังจากที่ใช้ Windows มาตลอดฟีดแบ็กก็ดังนี้ครับ ตัวช่วยตัดสินใจข้อที่4นะครับถ้าคุณมีแพลนว่าอยากลองใช้ Ecosystem ของ Apple นะฮะคุณอาจจะมี iPhone อยู่ในมือหรือมี iPad ที่คุณใช้งานอยู่แล้วคุณอยากรู้ว่าถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์ของ Apple ด้วยอีกเครื่องนึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงผมแนะนำให้ลองนะฮะรับรองโดนตีหัวเข้าบ้านแน่ๆลองไปเปิดคลิปที่ผมสาธิตการใช้งาน Ecosystem ของ Apple ที่แข็งแรงให้ดูก็ได้นะครับ
เช่นคุณสามารถเอา MacBook Air M1 เนี่ยนะฮะไปเป็นตัวกลางในการเชื่อมกับอุปกรณ์ต่างๆคุณเอา MacBook Air เนี่ยนะฮะไปต่อเข้ากับโปรเจคเตอร์แล้วยิงจาก iPad เข้าไปจากนั้นคุณก็ใช้ iPad ในการสอนในการบรรยายต่างๆสะดวกมากครับตัวช่วยตัดสินใจข้อสุดท้ายครับถ้า workflow ของคุณเนี่ยไม่ต้องต่อสายมากมายไม่ต้องต่อจอไม่ต้องเสียบการ์ด reader ไม่ต้องเสียบ USB บ่อยๆผมแนะนำว่าคุ้มถ้าคุณทำทุกอย่างผ่านคลาวด์อยู่แล้วหรือว่าส่งผ่าน AirDrop ได้แบบไม่มีปัญหาพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณสามารถรับได้กับการที่ MacBook Air M1 เนี่ยมีรูเสียบแค่2รูซึ่งเป็น USB-C แล้ว1รูเนี่ยต้องใช้ในการชาร์จด้วยแปลว่าคุณจะต้องพกอะแดปเตอร์นะฮะถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ทำให้คุณรู้สึกลำบากนะฮะซื้อครับเอาละครับถ้าคุณพยักหน้าอย่างน้อย3ครั้งจากทั้งหมด5ข้อที่ผมกล่าวมาเนี่ยผมคิดว่าถึงเวลาแล้วนะฮะที่คุณจะต้องพาน้องกลับบ้านสรุปนะครับถ้าคุณกำลังมองหาแล็ปท็อปเครื่องหนึ่งที่มีน้ำหนักเบาพกง่ายแบตอึดอยู่ได้เป็นวันๆและคุณทำงานเกี่ยวกับเอกสารนะฮะเล่นเน็ตดู Netflix หรือว่าตัดวิดีโอเบาๆเนี่ย MacBook Air M1 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณสามารถหาน้องได้ในราคา 20,000 ต้นๆถึง 20,000 กลางๆแนะนำให้ซื้อนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ